ในทุกหมู่บ้านมักจะมีสถานที่ต้องห้ามสถานที่ที่ผู้เฒ่าผู้แก่คอยพร่ำสอนลูกหลานว่าอย่าไปยุ่งสำหรับหมู่บ้านดอนกระทิงสถานที่แห่งนั้นคือวัดร้างท้ายหมู่บ้านซากปรักหักพังของเจดีย์เก่าที่ถูกเถาวัลย์รัดรึงพระพุทธรูปศิลาแรงที่เสียนหักบินและป่าช้าเก่าที่เคยฝังศพผีตายโหงนับไม่ถ้วนบรรยากาศที่นั่นเย็นเยือกแม้ในตอนกลางวันแต่ความน่ากลัวเหล่านี้กลับกลายเป็นเรื่องตลกขบขันสำหรับจ่อยคือวัยรุ่นหัวไม้ประจำหมู่บ้านขึ้นชื่อเรื่องความเกเรและนิสัยชอบลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าใครจะเตือนเรื่องผีสางเทวดาจ่อยมักจะตอบกลับด้วยความคึกขนองเสมอคืนนั้นเป็นคืนเดือนดับจ่อยและกลุ่มเพื่อนตั้งวงกงเหล้ากันจนเมาหมายเมื่อความเมาได้ที่ความคึกขนองก็พุ่งพล่านเพื่อนคนหนึ่งในวงท้าขึ้นมาว่าใครกล้าไปเดินเล่นที่วัดร้างท้ายหมู่บ้านบ้างจ่อยเสแยะยิ้มลุกขึ้นยืนโอนเอ็นพร้อมกับตบหน้าอกตัวเองอย่างภูมิใจโถยแค่วัดร้างกากผีสางอะไรไม่มีจริงหรอกว้ยพวกเองคอยดูนะคืนนี้กูจะไปฉี่ใส่ต่อหม้อโบสถ์ให้ดูถ้าผีมันแน่จริงก็ให้มันมาหักคอกูเลยเวลาเที่ยงคืนตรงจ่อยเดินถือไฟฉายกระบอกเดียวมุ่งหน้าไปยังวัดร้างท้ายหมู่บ้านยิ่งเดินลึกเข้าไปอากาศที่เคยร้อนอบอ้าวกลับค่อยๆเย็นเยือกจนขนแขนสแตนด์อัพเสียงแมลงที่เคยร้องระงมกลับเงียบสงัดลงอย่างผิดปกติราวกับว่าสิ่งมีชีวิตบริเวณนั้นพร้อมใจกันกลั้นหายใจเมื่อมาถึงหน้าซากโบสถ์เก่าจ่อยส่องไฟฉายไปรอบๆลำแสงสาดไปกระทบกับซากศาลพระภูมิเก่าๆที่มีตุ๊กตานางรำคอหักวางระเกะระกะแทนที่จะรู้สึกกลัวจอยกลับหัวเราะในลำคอเขาเดินตรงไปที่ศาลนั้นแล้วใช้เท้าเตะเครื่องเส้นไหว้จนกระเด็นไหนวะผีออกมาสิวะกูยืนรออยู่นี่ไงไอ้พวกผีกระจอกจอยเตะของพร้อมเสียงตะโกนท้าทายก้องสะท้อนไปมาพอจ่อยปลดตะกางเกงเตรียมจะปลดทุกใส่ฐานพระพุทธรูปที่แตกหักแต่ในวินาทีที่เขากำลังจะทำเรื่องต่ำช้าจู่ๆลมพายุหมุนวูบใหญ่ก็พัดกระหน่ำเข้ามากลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเหมือนซากศพที่ถูกทิ้งไว้เป็นเดือนตีขึ้นจมูกจนจ่อยแทบอาเจียนไฟฉายในมือของเขาดับวูบลงโดยไม่มีสาเหตุความมืดมิดเข้าปกคลุมจ่อยเริ่มส่างเมามือของเขาพยายามตบกระบอกไฟฉายรัวๆเฮ้ยอะไรวะไฟฉายเวรนี่ท่ามกลางความมืดจ่อยได้ยินเสียงสวดมนต์แต่มันไม่ใช่เสียงสวดมนต์ของพระเป็นเสียงสวดที่ท่องถอยหลังฟังดูแหบพร่าและเย็นเยียบจนถึงกระดูกสันหลังเสียงนั้นค่อยๆดังขยบเข้ามาใกล้เข้ามาจากด้านหลังของเขาจ่อยกลั้นใจหันขวับกลับไปมองแสงจันทร์ที่สลัวส่องทะลุเมฆลงมาเผยให้เห็นร่างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ห่างออกไปไม่ถึง3 ก้าวร่างนั้นสูงปรีดจำหัวแทบจะชนคือโบสถ์ผิวหนังดำเกรียมเหมือนถูกไฟคลอกแต่นั่นยังไม่น่ากลัวเท่ากับใบหน้าของมันใบหน้าที่ไม่มีดวงตามีแต่โพรงกลวงโบที่มีเลือดสีดำไหลซึมและรอยยิ้มที่ฉีกกว้างไปจนถึงใบหูร่างนั้นค่อยๆก้มหัวลงมาหาจ่อยก่อนจะเสยะยิ้มและพ่นลมหายใจเน่าเหม็นรดหน้าเขาเสียงผีมึงเรียกกูทำไมจ่อยแหกปากร้องลั่นเลยอ้าจ่อยทิ้งไฟฉายวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงอย่างไม่คิดชีวิตเขาวิ่งสะดุดรากไม้ล้มลุกคลุกคลานเนื้อตัวถลอกปอกเปิดแต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองเพราะเสียงฝีเท้าหนักๆและเสียงหัวเราะเยือกเย็นยังคงดังไล่หลังเข้ามาติดๆเสียงผีดังสะท้อนก้องป่ามึงจะหนีไปไหนมาอยู่กับกูมาอยู่ด้วยกันจ่อยวิ่งจนสุดแรงก่อนจะสะดุดก้อนหินใหญ่ล้มหน้ากระแทกพื้นสติของเขาดับวูบไปพร้อมกับเงาดำที่พุ่งเข้าครอบงำร่างเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านออกตามหาจ่อยที่หายตัวไปทั้งคืนก่อนจะไปพบเขานอนขดตัวอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่หน้าหมู่บ้านสภาพของจ่อยในวันนั้นไม่มีเขาโครงของเด็กวัยรุ่นสุดเก๋าคนเดิมอีกต่อไปผมเผ้าของเขายุ่งเหยิงรุงรังดวงตาเบิกโพรงและกรอกไปมาอย่างคนเสียสติเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและคราบปัสสาวะราดโดดตัวเอง
เมื่อผู้ใหญ่บ้านเดินเข้าไปจับไหล่เพื่อจะพยุงเขาขึ้นจอยก็สะดุ้งสุดตัวกรีดร้องลั่นราวกับโดนน้ำร้อนลวกเขาปัดมือทุกคนออกกอดเข่าตัวเองแน่นตัวสั่นเทาเหมือนลูกนกตกน้ำก่อนจะเอาแต่พึมพำประโยคเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผีวัดร้างมันหลอกกูผีวัดร้างมันหลอกกูมันจะเอาตัวกูไปผีวัดร้างมันหลอกกูผีวัดร้างมันหลอกกูผีวัดร้างมันหลอกกูตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจอยก็กลายเป็นคนวิกลจริตประจำหมู่บ้านดอนกระทิงทุกครั้งที่ตะวันตกดินเขาจะวิ่งไปหลบใต้ถุนบ้านปิดหูหลับตาแน่นและเอาแต่ท่องประโยคเดิมจนถึงเช้าเรื่องราวของจ่อยกลายเป็นตำนานบทใหม่ของหมู่บ้านดอนกระทิงตำนานที่ตอกย้ำให้ทุกคนรู้ว่าบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงและคำเตือนของคนโบราณคือสิ่งที่ไม่ควรลบหลู่เด็ดขาดในส่วนลึกของป่าดงดิบที่แสงตะวันส่องไม่ถึงมีตำนานที่พรานป่าทุกคนต่างหวาดกลัวตำนานของสมิงเดรัจฉานวิชาที่มีสติปัญญาดั่งมนุษย์มีพละกำลังดั่งมัจจุราชแต่ว่าความโลภของมนุษย์นั้นมักจะน่ากลัวกว่าอาถรรพ์ใดๆในป่าลึกเสมอนี่คือเรื่องราวของพญาเสือที่ถูกมนุษย์ปล้นชิงทุกสิ่งจนมันต้องลุกขึ้นมาทวงแค้นด้วยเลือดท่ามกลางป่าใหญ่เสียงปืนลูกซองแฝดดังสนั่นป่าตามด้วยเสียงเสือคำรามด้วยความเจ็บปวดข่าวเลือดคละคลุ้งไปทั่วป่าร่างอันใหญ่โตของไอ้ลายพาดกลอนอนาถมหึมากำลังวิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตขนสีทองสลับดำของมันชุ่มโชกไปด้วยเลือดสดๆที่ไหลรินจากบาดแผลชะกันที่สีข้างมันคือสมิงเท่าผู้นำฝูงที่เพิ่งสูญเสียบริวารและครอบครัวของมันไปจนหมดสิ้นเบื้องหลังของมันคือกลุ่มพรานป่าใจเหี้ยมนำโดยพรานอินจอมขมังเวทที่กระหายในของอาถรรพ์พวกมันไม่ได้ล่าเพื่อปากท้องแต่พวกมันล่าเพื่อเอาหนังหน้าผากเสือเขี้ยวกลวงและเล็บไปทำเครื่องรางของขลังบริวารเสือของสมิงเท่าถูกยิงร่วงไปทีละตัวพวกมันถูกถลกหนังอย่างโหดเหี้ยมทิ้งซากไร้วิญญาณให้เน่าเปื่อยกลางป่าฝีเท้าคนวิ่งลุยใบไม้แห้งพร้อมเสียงพรานตะโกนตามมันไปมันโดนกระสุนอาถรรพ์กูแล้วมันหนีไปได้ไม่ไกลหรอกสมิงเท่าวิ่งทะลุดงหนามร่างกายของมันเริ่มถึงขีดจำกัดกระสุนอาคมของพรานอินกำลังกัดกินพลังชีวิตของมันในวินาทีที่กลุ่มพรานกำลังจะไล่ทันมันตัดสินใจกระโจนลงสู่หน้าผาสูงชันเบื้องล่างคือสายน้ำเชี่ยวกรากของแม่น้ำใต้บาดาลร่างของสมิงเท่าจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดกระแสน้ำพัดพามันเข้าไปในถ้ำเร้นลับใต้น้ำมันตะเกียบตะกายขึ้นฝั่งอย่างทุลักทุเลร่างกายที่เคยสง่างามบัดนี้กลับสู้ผอมและเต็มไปด้วยบาดแผลมันใช้พลังเฮือกสุดท้ายกลายร่างเป็นชายชราผมขาวโพลนเพื่อดึงกระสุนอาคมออกจากเนื้อและเคี้ยวสมุนไพรในถ้ำพอกแผลเอาไว้วันเวลาผ่านไปในความมืดมิดชายชรานอนซมอยู่บนแท่นหินความเจ็บปวดทางกายเริ่มทุเลาแต่ความเจ็บปวดในจิตใจกลับลุกโชนกลิ่นคาวเลือดของลูกเมียและบริวารยังคงติดอยู่ในจมูกภาพที่พวกมันถูกมนุษย์ใจบาปถลกหนังยังคงหลอกหลอนทุกครั้งที่หลับตามันได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเผ่าพันธุ์เมื่อบาดแผลสมานจนหายสนิทชายชราลืมตาขึ้นท่ามกลางความมืดแววตาของเขาไม่ได้เป็นสีดำดั่งมนุษย์อีกต่อไปแต่มันเปล่งประกายสีอำพันวาวโรดไปด้วยไฟแค้นร่างกายของเขาสั่นสะท้านกล้ามเนื้อขยายใหญ่ขึ้นขนสีทองพาดดำงอกทะลุผิวหนังเขี้ยวเล็บแหลมคมงอกยาวออกมาสมิงเท่าฟื้นคืนชีพแล้ว
และคราวนี้มันไม่ได้กลับมาเพื่อหนีแต่มันจะกลับมาเพื่อเป็นผู้ล่าณแคมป์ที่พักของพรานอินห่างออกไปที่ชายป่ากลิ่นสุราและควันไฟลอยคลุ้งพวกพรานกำลังฉลองชัยชนะกองหนังเสือหลายผืนถูกขึงตากไว้รอบกองไฟพรานอินนั่งหัวเราะร่ากำเขี้ยวเสือในมืออย่างภาคภูมิใจโดยไม่รู้เลยว่ามัจจุราชกำลังคลืบคลานเข้ามาในเงามืดลมพัดวูบใหญ่ไฟในกองไฟกระพริบไหวเสียงจิ้งหรีดเรไรเงียบสงัดลงอย่างกระทันหันความเงียบสงัดเข้าปกคลุมแคมป์มันเงียบผิดปกติเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจลูกหาบคนหนึ่งเดินแยกตัวออกไปปลดทุกข์ที่หลังต้นไม้ใหญ่ทันใดนั้นเสียงตะปบดังควับตวัดตัดลำคอเสียงคนร้องอู้อี้ในลำคอตามด้วยเสียงลากร่างไปกับพื้นดินไม่มีเสียงร้องโหยหวนมีแต่รอยเลือดที่ลากยาวเข้าไปในดงกล้วยป่าเมื่อพรานอีกคนเดินตามไปดูเขาก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความสยดสยองร่างของลูกหาบถูกฉีกขาดเป็น2 ท่อนอวัยวะภายในกองเกลื่อนพื้นเสือสมิงมันกลับมาเสียงตะโกนร้องลั่นแคมป์ทำลายความเงียบของค่ำคืนพวกพรานคว้าปืนขึ้นประทับบ่าหันกระบอกปืนไปทุกทิศทางแต่ในความมืดมิดนั้นพวกเขาไม่เห็นสิ่งใดนอกจากดวงตาสีเหลืองอำพันคู่ใหญ่ที่ลอยคว้างอยู่บนต้นไม้สูงเสียงเสือคำรามก้องป่าสะเทือนเลื่อนหลังพญาเสือกระโจนลงมาจากยอดไม้รวดเร็วดั่งสายฟ้าแลบมันตะปบเข้าที่หน้าของพรานคนแรกจนกะโหลกยุบเล็บคมกริบฉีกกระชากลำคอของพรานคนที่2จนขาดสะบั้นเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวหากระสุนพุ่งทะลวงความมืดแต่สมิงเท่าเคลื่อนไหวราวกับพูดผีมันใช้เงามืดเป็นเกราะกำบังหลอกล่อและเด็ดหัวพวกมนุษย์ใจบาปไปทีละคนจนกระทั่งเหลือเพียงแค่พรานอินกองไฟที่เคยสว่างไสวบัดนี้มอดดับลงเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องสว่างกระทบร่างอันโชคเลือดของสมิงเท่ามันยืนประจันหน้ากับพรานอินท่ามกลางซากศพของลูกสมุนพรานอินหน้าซีดเผือดแต่ด้วยความหยิ่งพยองในวิชาอาคมเขาชักมีดหมออาคมและปืนลูกซองแฝดกระบอกเดิมขึ้นท่องคาถากำบังไพเสียงดังก้องป่าไอเดรัจฉานวันนั้นกูพลาดแต่วันนี้กูจะเอาหนังมึงมาปูรองนั่งให้ได้พรานอินยกปืนประทับบ่ายิงออกไป2 นัดสอนกระสุนอาคมพุ่งเจาะทะลุหัวไหล่และสีข้างของพญาเสือเลือดสีดำทะลักออกมาแต่มันกลับไม่ล้มลงความแค้นที่สั่งสมมาทั้งหมดแปลเปลี่ยนเป็นพลังเหนือธรรมชาติสมิงเท่าคำรามลั่นมันวิ่งฝ่าดงกระสุนและพุ่งเหลาเข้าหาพรานอินอย่างไม่คิดชีวิตพรานอินตกตะลึงแทงมีดหมออาคมสวนเข้าที่กลางอกของสมิงร้ายฉึกมีดอาคมแทงทะลุขั้วหัวใจของสมิงเท่าแต่ว่ามันสายเกินไปแล้วแม้หัวใจจะถูกแทงทะลุแต่กรามอันทรงพลังของพญาเสือก็งับเข้าที่ลำคอของพรานอินอย่างจังมันออกแรงกัดจนสุดแรงเกิดเขี้ยวแหลมคมบดขยี้กระดูกต้นคอของจอมขมังเวทจนแหลกละเอียดร่างของพรานอินกระตุกเกร็งก่อนจะสิ้นใจตายคาปากของเดรัจฉานที่มันหมายปองหนังของมันการแก้แค้นจบลงแล้วร่างอันใหญ่โตของสมิงเท่าค่อยๆซุดตัวลงข้างๆศพของพรานอินเลือดจากบาดแผลที่หัวใจไหลรินรดผืนดินพลังชีวิตของมันกำลังจะดับสูญมันพยุงร่างที่ไร้เรี่ยวแรงเดินขโยกขยเยกไปหยุดอยู่ที่กองหนังเสือของบริวารที่ถูกขึงไว้มันใช้จมูกดมกลิ่นที่คุ้นเคยเป็นครั้งสุดท้ายน้ำตาหยดหนึ่งไหลรินออกจากดวงตาสีอำพันมันไม่ได้ร้องไห้เพราะความเจ็บปวดแต่ร้องไห้เพราะในที่สุดวิญญาณของครอบครัวและบริวารของมันจะได้ไปสู่สุขติเสียทีพญาเสือทิ้งตัวลงนอนบนผืนดินอย่างสงบปิดตาลงชั่วนิรันดร์ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างทิ้งไว้เพียงซากศพของมนุษย์ผู้หิวโหยในความโลภ
และตำนานของสมิงเท่าแห่งดงพญาไฟที่จะถูกเล่าขานเพื่อเตือนสติพรานป่าทุกคนไปอีกนานแสนนานว่า อย่าได้ริอ่านท้าทายอาถรรพ์แห่งพงไพรและอย่าได้พรากชีวิตใดเพียงเพราะความโลภของตนเอง